ทำที่ตั้งโทรศัพท์จากไม้แขวนเสื้อนะครับเริ่มจากตัดตรงนี้ก่อนนะครับตัดตรงโค้งของไม้แขวนเสื้อตรงนี้นะครับทั้งสองข้างนะครับเมื่อตัดเสร็จแล้วก็จะเป็นอย่างนี้นะครับอันนี้ก็ไม่ใช้นะครับใช้ตรงแค่ตรงนี้นะครับหลังจากนั้นก็หาวัดจุดกึ่งกลางก่อนครับจุดกึ่งกลางของความยาวอันนี้ก็ประมาณ38นะครับครึ่งหนึ่งของ38ก็19นะครับทำสัญลักษณ์ไปที่จุดกึ่งกลางนะครับแล้วก็วัดออกมาจากจุดกึ่งกลางประมาณ2 เซนติเมตรนะครับจากนั้นก็ดัดลวดเข้าหาตัวนะครับตรงจุดที่เรามาร์คเมื่อสักครู่นะครับทั้ง2 จุดนะครับดัดให้ได้ฉากนะครับก็จะเป็นอย่างนี้นะครับหลังจากนั้นก็หาจุดกึ่งกลางของความยาว17 เซนนะครับกึ่งกลางก็ประมาณ 8.5 นะครับทั้งสองข้างนะครับ 8.5 เซนจากนั้นก็ดัดไปข้างหลังนะครับทั้งสองข้างดัดตรงจุดที่เรามาร์คครับก็ปรับแต่งให้ตรงๆนะครับใช้มือดัดช่วยก็ได้นะครับก็ดัดประมาณสักน่าจะประมาณสัก80 องศาได้ครับส่วนขานี้ก็ดัดเข้ามาครับดัดไม่ได้ฉากนะครับก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับส่วนตรงนี้ก็ดัดงุ้มเข้าไปหน่อยครับทั้งสองข้างนะครับก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับวางทั้งแนวตั้งแล้วก็แนวนอนก็ได้นะครับอันนี้เป็นจุกของไม้แขวนเสื้อนะครับก็ดึงออกมาใช้ใส่เข้าไปนะครับเพื่อความสวยงามแล้วก็กันความคมของไม้แขวนเสื้อครับอาจจะบาดมือเราได้ครับก็ใส่เข้าไปยากนิดนึงครับแน่นมาก
นี่ครับก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับดัดให้สวยงามแบบตรงใช้ได้ดีเลยครับวางแนวนอนก็ได้นะครับโอเคครับขอบคุณครับสำหรับทุกท่านที่รับชมครับ